พาคุณผู้ชมไปดูใน Business World นะคะเศรษฐกิจของลาวดูเหมือนว่าก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าทาง IMF ออกมาเตือนเลยนะคะว่าระดับหนี้ของทางสปป.ลาวนั้นน่าเป็นห่วงจนอาจจะทำให้เศรษฐกิจล่มสลายได้เลยค่ะสนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป์ป่วนสนุกพาคุณผู้ชมไปที่สปป.ลาวกันหน่อยคุณผู้ชมครับเพราะว่าดูเหมือนว่ามีเค้าลางของปัญหาทางเศรษฐกิจที่น่าหนักใจแทนทางสปป.ลาวพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาระหนี้สินต่างๆที่เขามีครับตามข้อมูลก็คือว่าเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวณตอนนี้ก็คือจีนครับเพราะว่าจีนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในสปป.ลาวในเรื่องของการค้าและการลงทุนต่างๆเนี่ยตั้งแต่ปลายปี 2556 นะครับหลังจากนั้นอิทธิพลหรือว่าสิ่งที่จีนมีผลต่อเศรษฐกิจของลาวก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเราไปดูตัวเลขกันหน่อยคุณผู้ชมครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ประเมินว่าณปัจจุบันสปป.ลาวน่าจะมีสัดส่วนหนี้สาธารณะคิดเป็นขณะเทียบกับเปอร์เซ็นต์กับขนาดเศรษฐกิจหรือ GDP เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 122% ครับโดยที่ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่กู้มาจากจีนนะครับแล้วก็สปป.ลาวกู้เงินมาจากจีนเพื่อเอามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเป็นหลักนะครับอีกด้านหนึ่ง CNBC รายงานแบบนี้ว่าลาวกู้ยืมเงินจากรัฐบาลจีนเอามาทำโครงการไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางหลวงเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งแน่นอนว่ามันก็ใช้กองทุนตัวเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไปเยอะมากเหมือนกันครับแล้วพอมาเจอกับปัญหาเรื่องของอาหารค่าเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นทั่วโลกประกอบไปกับสปป.ลาวเองก็เจอวิกฤตเรื่องของค่าเงินไม่ต่างกับประเทศอื่นๆเหมือนกันครับเขาเจอปัญหาว่าสกุลเงินกีบอ่อนค่าลงไปสู่ระดับต่ำที่สุดปัญหามันจึงทับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะครับรัฐบาลของสปป.ลาวพยายามทำทุกทางเพื่อให้เศรษฐกิจของเขามีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนะครับพยายามลดค่าใช้จ่ายในเรื่องสำคัญหรือว่าค่าใช้จ่ายที่พอจะลดได้นะครับแต่นักวิเคราะห์เตือนว่าถ้าหากว่าทำจุดอื่นๆแต่ไม่จัดการกับปัญหาตัวหนี้สินของจีนอย่างจริงจังแล้วสถานการณ์ทางการเงินของสปป.ลาวไม่น่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นการเจรจาเรื่องหนี้กับทางจีนน่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่เฉพาะในอาเซียนที่เป็นหนี้ขอบกับจีนเท่านั้นนะครับในอาเซียนมีอีกหลายประเทศยกเว้นก็แค่ไทยกับสิงคโปร์ที่เราไม่ได้กู้เงินจากจีนครับหลายประเทศติดหนี้จีนเยอะมากสปป.ลาวติดหนี้จีนอยู่ประมาณ 400,000 ล้านบาทนะครับเพราะว่าลาวเนี่ยสปป.ลาวเป็นประเทศที่แบกภาระจีนมากที่สุดติดหนี้จีนสูงถึง165%อินโดนีเซียติดหนี้จีนอยู่ถึง 770,000 ล้านบาทเวียดนาม 52,000 ล้านบาทมาเลเซีย 300,000 ล้านบาทรวมๆแล้วเพื่อนบ้านเราในแถบนี้เป็นลูกหนี้ของธนาคารของจีนหลายแสนล้านบาททีเดียวนะครับแล้วหนี้จีนที่ปล่อยออกมาอาจจะไม่ได้มาจากในรูปเงินสดเพียงแค่อย่างเดียวอีกส่วนหนึ่งมาในรูปเมกะโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Belt and Road Initiative หรือว่า BRI ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับจุดประสงค์ที่เขาต้องการก็คือเขาเชื่อมโยงการค้าระหว่างจีนกับประเทศอื่นๆให้มากขึ้นทั้งเอเชียยุโรปและก็แอฟริกาด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่าไทยเป็น1 ใน 2ประเทศเท่านั้นที่ไม่ได้กู้เงินจากจีนในโครงการต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากเพราะว่าเราเรียนรู้มาจากวิกฤตต่างๆที่เราเคยเจอกับสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะครับปัจจุบันประเทศไทยเราเป็นหนี้สาธารณะอยู่ที่ 10.7 ล้านบาทแต่ในจำนวนนี้เป็นหนี้ต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้านบาทเท่านั้นหรือคิดเป็นประมาณร้อยละ 1.6 ของ GDP นะครับถือว่าต่ำกว่าอดีตที่ผ่านมามากและถ้าหากว่าเทียบกับญี่ปุ่นอันนั้นประมาณ200กว่า%ก็ถือว่าเราอยู่ในจุดที่ไม่อันตรายถ้าเทียบกับอีกหลายๆประเทศนะครับทั้งหมดนี้คือ Business World ครับสำหรับเรื่องของวินัยการเงินการคลังของประเทศก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะอย่างน้อยประเทศเราก็น่าจะได้เรียนรู้มาแล้วจากช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งด้วยค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN16 ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ